เสร็จแล้วดื้อเป็นไรเป็นไรน้องหนุนเป็นไรคะจริงอ่ะเล่นอะไรมาที่ไหนคะเพชรบุรีหาดไรชะอำชะอำเอ้ยชะอำเหนือโอเค let's go กลับแบ็คบ๊ายบายยังสวัสดีทุกคน